วัสดีเพื่อนๆครับขออนุญาตเก็บภาพบึงพญานกจักรีนะครับวันนี้วันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์ที่6 มิถุนายนครับผมตรงนี้เหมือนกับทะเลเลยครับเห็นชายหาดนะครับตรงนี้โอ้สวยครับส่วนวันอาทิตย์เพื่อนๆครับนี่ครับบรรยากาศของบึงพญานกจักรีอุทัยธานีครับฟืดสวยนี้สุขสันต์วันอาทิตย์ครับ